ทำไมถึงทำยากทำไมแบบไม่มีใครมาลองทำอย่างแรกคือคนไม่เชื่อคนไม่เชื่อว่าจะทำได้อย่างที่สองคือมีประสบการณ์จำกัดแล้วก็สามก็คือเรื่องของทุนทรัพย์ความยากตรงนี้มันก็ต้องมานั่งพิสูจว่าโอเคคนไม่เชื่อหรอก็ต้องลองทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้นะไม่รู้หรอก็ต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็ลองทำให้มันได้เรื่องทุนทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาหลังจากที่เราพิสูจให้คนอื่นเขาเห็นแล้วว่าเราทำได้จริงๆมันก็ต้องยิงขึ้นไปจริงแผนนั้นมันยังเคลื่อนอยู่ตลอดเลยแหละแต่ว่าณปัจจุบันก็วางธงไว้ว่าโอเคยิงทดสอบเนี่ยปลายปีหน้าหรือว่าแบบปี 2025 อีก 2 ปีเพื่อที่จะให้หน่วยงานภาครัฐหรือว่าเอกชนในอนาคตเนี่ยเขาเห็นว่าการทำดาวเทียมในประเทศเป็นไปได้นะแล้วเขาก็จะมั่นใจกับการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นถ้าทำสำเร็จแล้วถ้าเรายิงได้หรือว่าเราสามารถสร้างอุตสาหกรรมได้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง expect ไว้อยู่2 อย่างก็คือเรารู้ว่าเราต้องทำยังไงเราบริหารจัดการค่าใช้จ่ายแล้วก็ระยะเวลาได้ดีขึ้นสมมติว่า SpaceX เนี่ยที่เขายิงกันเกือบทุกสัปดาห์เลยก็คือเราสามารถจะผลิตดาวเทียมออกมายิงทุกสัปดาห์เดือนได้ต้องมีการวางแผนแล้วก็เตรียมของทิ้งไว้เพื่อให้เวลาที่คนใช้งานมันมาเจอเนี่ยคือเขาสามารถทำได้ทุกสัปดาห์เรารู้แล้วก็เราเก่งมากขึ้นก็คือเราสามารถจะขายของออกไปในเชิงบริษัทก็คือเราได้ revenue เราได้ income ถ้าเป็นในเชิงของประเทศก็คือเราสามารถจะดึงเม็ดเงินจากเดิมที่เราจะต้องจ่ายให้ต่างประเทศดึงกลับเข้ามาในประเทศได้ถ้าทำสำเร็จก็จะมี2 อย่างนี้นอกจากการที่ทำให้เขาเชื่อมั่นเราจะรู้จริงในการทำงานแล้วก็เราสามารถจะ induce การลงทุนจากต่างประเทศแล้วก็ทำให้มันมี investment เข้ามาใน equation ของ GDP ของประเทศได้ซึ่งก็เป็นเป้าหมายว่าเราอยากให้ประเทศพัฒนาแล้วก็ต้องดึง GDP ขึ้นอุตสาหกรรมนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะดึงเข้ามาได้โดยการนอกจากขายต่างประเทศก็ทำให้เงินที่หมุนในประเทศเนี่ยมัน efficient ขึ้นเหมือนกันมีคนเริ่มที่จะ induce มาในหลายๆ area ในประเทศละเราอาจจะเริ่มในภาคส่วนของเอกชนว่าทำยังไงให้การวิจัยการพัฒนาเนี่ยในประเทศมันเอาไปใช้งานแล้วขายได้จริงด้วยบริษัทก็โชคดีตรงที่หลายๆคนในบริษัททั้งในภาคส่วนของการบริหารแล้วก็ภาคส่วนของที่ทำจริงก็คือมีประสบการณ์เคยทำโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้มาตอนเรียนมีประสบการณ์ทำนู่นทำนี่บางคนก็มีประสบการณ์การทำงานจริงในอุตสาหกรรมอวกาศจากต่างประเทศไปเรียนจากต่างประเทศมาแล้วก็รู้อย่างเงี้ยบางคนก็มีประสบการณ์จากอุตสาหกรรมในประเทศเองอย่างแรกคือยังไงก็ต้องมีประสบการณ์ก็ต้องเคยทำใกล้เคียงกันแต่ว่าอย่างที่2ที่ไม่ว่าจะมีประสบการณ์มากน้อยขนาดไหนก็ต้องมีอยู่ดีก็คือ authenticity ของการทำธุรกิจนั้นในระยะเวลานั้นว่าเราหาข้อมูลจริงๆแล้วเราแบบมีการวิเคราะห์แล้วก็การเอาข้อมูลนี้ไปใช้ต่อโดยใช้หลักการพื้นฐานจริงๆสิ่งแวดล้อมทางอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมเชิงโปรเจกต์ว่าเราอยู่ในโพสิชันอะไรลูกค้าหรือ potential ที่จะซื้อเรามากน้อยขนาดไหนเรื่อง supplier ว่าเราจะไปซื้อจากใครก็ต้องมีหลักการพื้นฐานที่เป็นตัวชี้นำซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคอนเท็กซ์ที่เราอยู่บริบทที่เราอยู่ในณวันนั้นด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น2 อย่างนี้มันก็ต้องมีอย่างที่3คือเรื่องเรียนรู้ก็คือรู้หลักการพื้นฐานว่าเราต้องคิดยังไงการคำนวณเชิงฟิสิกส์เชิงเอนจิเนียริงการคำนวณเชิงโปรเจกต์แมネจเมนต์การมีความรู้เรื่องคอร์ปอเรทแล้วก็อย่างที่3คือต้องเรียนรู้เพราะว่าเรื่องหลักการพื้นฐานข้อมูลที่มีหรือประสบการณ์ที่มันเรเลเวนต์พวกนี้มันใช้ได้แค่นิดเดียวสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับคอนเท็กซ์แล้วเราก็ต้องเรียนรู้กับมันว่าเราลองทำไปละเราตัดสินใจไปละแล้วเราเรียนรู้กับมันแล้วเราก็พยายามเอาบทเรียนรู้เนี่ยมาพัฒนาหลักการพื้นฐานพัฒนาข้อมูลที่เรามีที่เราจะมาทำในอนาคตได้ Excel sheet ที่เรามาคำนวณเบื้องต้นว่าเวลาออกแบบดาวเทียมจะต้องทำยังไงในวันแรกๆณปัจจุบันก็คือไม่ได้ใช้ Excel sheet นั่นละก็พัฒนาให้มันเรียลลิสติกมากขึ้นมี reference ที่เราไปเจอมาใหม่มีข้อมูลที่เราไปเจอมาใหม่มี insight ที่ได้มาจากคนที่อยู่ในประสบการณ์ที่เราไปเรียนรู้เพิ่มแล้วก็เอามาใส่เข้ามาเพื่อให้หลักการพื้นฐานหรือว่าประสบการณ์ที่มัน evolve ไปในอนาคตได้ในดาวเทียมมันมี2ระบบ payload กับ bus ใน bus system เนี่ยอย่างแรกก็ต้องมีระบบพลังงานก็จะมีแบตเตอรี่
กับมีโซล่าร์เรย์แล้วก็พวก power electronic ทั้งหลายโครงสร้างก็คือพอมีแบบแผงโซล่าร์แล้วก็ต้องเอามาติดร่วมกันก็ต้องมีโครงสร้างของมันระบบต่อไปคือระบบสื่อสารก็ต้องมีนอกจากสายอากาศแอนเทนนาเนี่ยก็ต้องมีตัว transponder หรือ transceiver ที่รับสารมาจากหน่วยความจำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตข้อมูลแล้วเราก็ส่งไปหา ground station หรือว่ารับคำสั่งขึ้นไปปรับการทำงานของตัวดาวเทียมสื่อสารเสร็จปุ๊บก็ต้องมีระบบควบคุมก็คือพวกสมองคอมพิวเตอร์ของมันแล้วก็ต้องมีระบบจัดการทิศทางของตัวดาวเทียมมันต้องหมุนไปให้ถูกด้านก็ต้องมีตัวที่มาจัดการทิศทางของมันก็มีพวกreaction wheel มีล้อมาหมุนเพื่อให้เราสามารถปรับทิศทางได้มีแมกนีท็อกเกอร์ว่าจับสนามแม่เหล็กของโลกแล้วเราก็ไปทำให้ดาวเทียมเนี่ยมันอยู่ในแกนเดียวกันกับสนามแม่เหล็กโลกก็ใช้แรงตรงนั้นในการหมุนตัวดาวเทียม Power System ก็เป็นส่วนที่สำคัญณจากวันแรกมาจนถึงวันนี้ก็เก็บข้อมูลมาเยอะพอสมควรทั้งข้อมูลที่มีการทดสอบเองแล้วก็ข้อมูลที่หามาจากซอร์สข้างนอกได้เพิ่มว่าส่วนใหญ่แล้วพวกจรวดดาวเทียมยานอวกาศอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเฟลกันที่เรื่องระบบพลังงานจะเฟลว่าไฟไม่พอหรือว่าใช้ไฟเยอะเกินไปจัดการระบบไฟประกอบไม่ดีก็เป็นปัญหาที่ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่เข้าไปในโปรเจกต์ข้างหน้าใส่เข้าไปในโปรดักต์ข้างหน้าเพื่อที่เวลาเรายื่นส่งของให้ลูกค้าคนใช้งานจริงเนี่ยเขาได้ของที่มันใช้งานได้จริงมันได้มีการเก็บสะสมประสบการณ์พวกนี้ทั้งจากภายในเราลองเองแล้วก็ทั้งจากภายนอกที่เราไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมมีคนมาแชร์อินไซต์เพิ่มส่วนของ communication ก็สำคัญเพราะว่าดาวเทียมมันอยู่ไกลก็ต้องสื่อสารกันได้เรื่อง communication ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องทำซึ่งณปัจจุบันมันก็มีขึ้นวิทยุ radio frequency ใช้ optical ใช้แสงสื่อสารจุดที่มันเมนสตรีมแล้วก็มันสามารถจะทำได้เลยก็คือเรื่องของขึ้นวิทยุก็ต้องดูดีๆว่าแบบเราระยะห่างเยอะนะชั้น power ก็ต้องเพียงพอเราต้องดูเรื่องของ noise ที่มันจะเกิดขึ้นว่าแล้วสัญญาณที่ส่งไปมันจะตรวจจับได้ว่าเราส่งอะไรไปซึ่งในปัจจุบันพวกดาวเทียมถ่ายภาพดาวเทียมสื่อสารหลายๆดวงเนี่ยเขาใช้ S-band ในการส่งเทคโนโลยีหนึ่งที่ตอนนี้เราใช้อยู่เพื่อให้ขนาดของดาวเทียมมันเล็กลงมาก็คือเป็น patch antenna อันนี้เป็นตัวที่ทำเองแล้วก็ให้มันสามารถจะสื่อสารในย่าน S-band ได้ยังไงก็ต้องมี S-band ถ้าเป็น S-band เสร็จปุ๊บก็จะไปย่านอื่นได้เลยเหมือนกันซึ่งณปัจจุบันก็คือทดสอบอะไรไปเยอะไปพอสมควรแล้วก็ qualify part ว่ามันสามารถใช้งานได้ตอนนี้เราเหลือแค่เอาตัว antenna เนี่ยไปเข้าเครื่องสั่นแล้วก็เข้า chamber วัดว่ามันทนในความร้อนอุณหภูมิสูงหรือว่าต่ำๆบนอวกาศได้ไหมมันทนแรงสั่นสะเทือนด้วยจุดยึดจับที่เราดีไซน์ไว้ตอนที่มันขึ้นไปกับจรวดได้หรือเปล่าพอเช็คตรงนั้นได้แล้วเราใส่แอนเทนนาเนี่ยขึ้นไปบนดาวเทียมจริงๆส่งขึ้นไปใช้งานได้แล้วก็อาจจะปล่อยให้มันทำงานไปสักปี2ปี3ปี5ปีหรือว่ามันแบบใช้งานตามระยะมันได้หรือเปล่าตัวแอนเทนนาเนี่ยมันก็ทัดเทียมกับต่างประเทศตอนแรกเลยคือเลือกเป็น communication เพราะว่านอกจากเราจะอยู่ในตลาดนี้แล้วการใช้งานเชิง communication เนี่ยมันต้องการจำนวนดาวเทียมเยอะกว่า Earth observation แล้วด้วยจำนวนที่เยอะกว่ามันก็มีโอกาสมีแกลบที่มันจะฟิลอินได้เยอะกว่าเนาะไทยเรายังไม่มีดาวเทียมวงโคจรต่ำที่ใช้ในการสื่อสารของตัวเองมันมีแต่ดาวเทียมถ่ายภาพแล้วเราก็มีจำนวนดาวเทียมวงโคจรต่ำไม่เยอะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ยังจะเพิ่มได้อีกถ้าเราทำดาวเทียมสื่อสารได้เนี่ยเราก็จะมองในมุมมองของคนที่มีดาวเทียมถ่ายภาพได้เหมือนกันซึ่งจริงๆหลายๆอุปกรณ์ในดาวเทียมเนี่ยก็ใช้งานร่วมกันได้โปรเจกต์ดาวเทียมทั่วโลกหลายโปรเจกต์ที่ใช้อุปกรณ์คล้ายๆกันเขาก็แชร์ด้วยกันได้วิเคราะห์โดยเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าของตัวดาวเทียมเองนี่น่าจะประมาณ 40-50% ของมูลค่าของตัวดาวเทียมเราเคยลองทำสายอากาศเราเคยลองทำตัวโครงสร้างทำอิเล็กทรอนิกส์หลายๆตัวแบตเตอรี่เรื่องคอมพิวเตอร์ตัวกลางควบคุมดาวเทียมซอฟต์แวร์ในการควบคุมดาวเทียมดูเรื่องระบบกราวด์คอนโทรลพวกนี้ก็มีหลายๆอย่างที่เคยลองทำแล้วแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่เคยทำก็คือยิงดาวเทียมเรายังไม่ได้ออเปเรตดาวเทียมในวงโคจรพวกนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังขาดอยู่แล้วก็อย่างพวกโซลาร์อาร์เรย์พวกโซลาร์เซลล์หรือว่าการผลิตตัวแบตเตอรี่เซลล์เองพวกนี้คือเราก็ยังจะซื้อเซลล์มาจากต่างประเทศอยู่ดีเพราะอย่างที่ว่าเรายังทำในประเทศเองเรายังใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศยังไม่ได้นะแต่ด้วยความที่
วอลลุ่มที่เราซื้อมันยังต่ำอยู่ก็ซื้อจากต่างประเทศมันก็ยัง make sense สมมุติว่าเราชอบผัดกะเพราหรือว่าเราชอบราดหน้าแล้วเราซื้อเขากินตลอดเวลาเราทำได้แค่ปรุงที่เขาทำมาเฉยๆเราไม่สามารถจะไปบอกเขาให้เปลี่ยนวัตถุดิบอะไรได้มากแต่ว่าถ้าเราทำเองก็ทำได้ก็คือปรับวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้ปรับเรื่องของ process ที่เขาใช้ในการทำเราสามารถจะปรับได้ฉะนั้นเวลาที่เราทำเองเรามีเครื่องมือค่อนข้างเยอะในการทำให้สิ่งสุดท้ายพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าเซอร์วิสอุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นมามันเป็นไปอย่างที่คนต้องการจริงๆจะไปซื้อเข้ามาก็ซื้อได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องมานั่งจูนอีกทีว่ามันสามารถใช้ได้ไหมใช้งานในเชิง performance เชิงสเปคของมันแล้วก็ในเชิงของราคาบางทีถ้าซื้อมาแล้วมันแพงกว่าแต่ว่าถ้าเราทำเองบางทีเราก็จะรู้ว่ามีเพนพอยต์เรื่องของราคานะทำอะไรได้บ้างในการลดราคาตัวนี้ลงมาแล้วมันยัง work อยู่ยัง viable อยู่ลดไปแล้วคนพวกนี้ที่เขาซื้อไม่ไหวเขาก็จะซื้อไหวในอนาคตได้การมี Satellite อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำให้พื้นที่ห่างไกลที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อาหารทุกอย่างที่จะถูกส่งขึ้นไปในอวกาศเนี่ยจะต้องถูกผ่านการตรวจที่ lab นี้ก่อนการที่เราพาตัวเองเข้าไปอยู่ใน Common Area ที่ออสเตรเลียตรงนั้นเนี่ยเป็นการเพิ่มศักยภาพของคนไทยให้มากขึ้นสูงขึ้นที่เราสามารถที่จะทัดเทียมกับประเทศที่เขาทำกิจการอวกาศมานานแล้วได้